วันนี้ที่ปอกแป๊กพกมาเลยฉันพกมา มีอะไรบ้างครับล้างหน้าโฟกัสหน่อยล้างหน้าตั้งโคมจ้าว่าอะไรวะ เจลอีแคลดหรอ ใช่หรอ มึงอ่านว่าอะไรวะ ไม่รู้แต่ว่ามันไม่น่าจะอ่านงานหรอก เจลครู ภาษาอื่นไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เนโตยอน ไม่รู้อ่านไม่ออก นี่ลังโคมเจลเอ็กคราคลาริฟายอิงเซนเครนเซอร์เซริโฟมอันนี้ซื้อมากี่บาทจ๊ะ ไม่รู้ขโมยของพี่มาเดี๋ยวเป็นเนื้อเจลใสๆระเบิดกลิ่นเป็นไงวะขอดมกันกลิ่นละมุนนี่กลิ่นเหมือนอันนั้นอะเหมือนครีมสมูทอีอะลังโคมส่วนนี้ออริจินเค้กแอนด์บาลานซ์หอมกลิ่นมะนาวเบาๆคล้ายๆพาร์ลี่นี่นะ1,000 บาท อันนี้ดีสุดยังไม่ได้รีวิวให้ดู Fundamental Sensitive Shooting ทาปากได้ทาหน้าได้ แห้งมึงก็ทาไอ้แค่นี้จบ หน้าฟูอิ่มน้ำเลิศดีกว่าเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆ บนโลกใบนี้ที่เคยใช้มา ไปซื้อกันแบรนด์ไทย ดีมากจริงๆมึงดีแบบมากๆเห็นไหมทำไมบล็อกเกอร์เขาต้องพูดคำว่ามากเขาจะสะกดจิตมึงแล้วกูก็จะสะกดจิตพวกมึงว่ามันเลิศมากดูส่วนผสมไม่มีซิลิโคนไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะมึงมันเป็น Hydrating Glycerin Bio Micro Liquid มันก็จะมีพวกออยล์พวกไอเนี้ยที่ขายเยาวราชอะที่ขายเขาคั่วอะไรขายเยาวราชวะ ขนมปังสังขยา ไม่ใช่ถั่วเกาลัดชื่อภาษาอังกฤษอะไร เกาลาด นั่นแหละน้ำมันต่างๆเป็นเลเยอร์2 ชั้นเนี่ยใช้แล้วต้องเขย่าแล้วก็ทาแล้วก็หน้ามึงฟื้นฟูจริงๆนะคะ ความชุ่มชื้นมาเต็มตัวนี้ Bio UV 50 SPF 50 บวก PA บวกกลิ่นก็แอลกอฮอล์อันนี้เลิฟมากท็อปปี้คาน่ากูไม่ขาวสักทีก็เพราะอันนี้ไม่ใช่ดำอยู่แล้ว ดูจากเพื่อนแปลงนะคะ ใช้อันนี้ ที่ แล้ว ไม่ได้ใช้ ที่ไม่ได้ใช้ ที่ไม่ได้ใช้ สีจะเหมือนขวดแล้วค่ะ เป็นการเทียบแพนโทนสีฮาวาน่า สีเดียวกันเลยจ้ามึง แต่ไม่ได้ใช้ แต่ไม่ได้ใช้ แต่กูไม่ได้ใช้ UV SPF แต่ว่าไม่กันน้ำนะ แต่ใช้แล้วกลิ่นแบบหอมมากมะพร้าวผู้ดีแบบฮาวายเอียนสุดๆ มึงมาเดินพัทยามึงก็เหมือนอยู่ฮาวาย เพราะมึงใช้ขวดนี้ เขียนคำว่ามะพร้าวผู้ดี มะพร้าวผู้ดีจริงๆ แต่อย่าทาบนรถตู้นะเหม็นทารถตู้พวกกูก็เกือบจะทากันมาแล้วลืมเตือนเพื่อน อินกิเดียนก็ไปอ่านเอาภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกบายจบอันนี้นะคะโลชั่นเพิ่มความชุ่มชื้นเหมือนกันทุกคนแห้งหมดเลยจ้าแห้งหน้ายันหี อันนี้ปอกแปลกเอามาล้างหน้าด้วย มันเอาลงไม่ได้ จริงเหรอ เดี๋ยวก็ตื้อทำไม่เป็นอ่ะ มึงตัดวิดีโอเป็นไหมนะ ซิลิคอนเจลมอยเจอไรเซอร์เทอราปีบอดี้โลชั่นรู้สึกว่าจะแพงนิดนึง200 ml แต่ว่าซุ่มซื้อจริงๆเมื่อคืนทา ก็ดีนะ ไฮเดรตหน้าแล้วก็ เนื่องจากทางเราไม่มี ล้างหน้าได้ ไม่มีการเอา ไม่มีเลยนะ อะไรนะคินซิ่งมาล้างเครื่องสำอางคินซิ่งเมคอัพมาด้วยออยล์ล้างเมคอัพมาเราก็เลยใช้โลชั่นนะคะ ที่ไม่ได้ใช้สำลีด้วยวนๆแล้วก็ล้าง มีอะไร นอกจากไม่ได้เอาออยล์ล้างหน้ามาแล้วยังไม่เอาอะไรมาอีกค่ะ ยาสีฟันซึ่งเราจะต้องไปปลุกเพื่อนห้องข้าง คือที่พูดอยู่เนี้ยพวกมึงไม่ได้กินปากกูเพราะอยู่ในคลิปอีดอก มีอะไรอีกมีกันแดดอันนึงเลิศมากเหมือนกันอยู่ไหนวะนี่ตัวโปรด Super Group Play Everyday Sunscreen
with cellular response เลิกอ่านเถอะสำเนียงกูเฮียนะฮะ SPF 50 PA บวกเนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อมอยเจอร์ทาแล้วก็จะเหนียวหน้านิดนึง ถ้าใครไม่ชอบหน้าเหนอะก็ ไม่ต้องใช้ ก็ไม่ต้องใช้แต่กูชอบ แต่มันก็ไม่เหนอะหน้าแบบฉ่ำๆเหมือนทามอยเจอร์เยอะหน่อย ดีแต่ว่าถ้ามึงทาตอนเช้าปุ๊บแล้วมึงนั่งวินไปอ่ะฝุ่นก็เกาะหน้ามึง โอเคไหม ไม่ต้องถ่ายนะ เออ ดีมากจริงๆ อันนี้700 บาทซีโฟล่ามึงไปซื้อใช้ 4-5 เดือนยังไม่หมดเลยอีดอกเพราะกูลืมทา ไม่ใช่พอเยอะ ไม่ใช่พอได้เยอะลืมทา มึงแต่กระปุกใหญ่1,200 หรือ 1,700 ไม่รู้ว่าใหญ่แบบใหญ่มากขวดปั๊มอะ ก็ไปซื้อ อาบได้ หมดจบ ขอบคุณโรงแรม A1 แบงคอกพัทยานะคะ ที่เอื้อเฟื้อที่นอนและจ่ายกูจ่าย 900 บาท และไม่ได้สนับสนุน และขอบคุณโรงแรม A1 ที่ไม่มีกระจกเงานะคะเห็นไหม ขอกระจก กูขอกระจกเงาได้ไหม อย่างสุดท้าย และ หัวฝักโรมันต้องอะไรโรข้างเรา เดี๋ยวจะพาไปห้องน้ำ ข้างเราจะรีวิว